นุกคิดวิทยาศาสตร์เข้าสู่ช่วงแรกของรายการครับสนุกคิดวิทยาศาสตร์วันนี้เรามาคุยเรื่องนักวิทยาศาสตร์อีกท่านหนึ่งฮะเซอร์ไอแซคนิวตันครับโอ้โหนี่ครับชื่อนี้นี่นะเป็นชื่อที่สุดยอดมากๆนะครับทุกครั้งที่เราได้รับฟังเรื่องราวความรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์นะครับเราจะได้ยินชื่อของท่านเซอร์ไอแซคนิวตันเนี่ยมากมายจริงๆ ใช่ครับเซอร์ไอแซคนิวตันเป็นชาวอังกฤษครับนะฮะเกิดเมื่อ4มกราคมปีคริสตศักราช1643ก็เป็นยุคต่อเนื่องมาจากกาลิเลโอนะครับในยุค 1,500 กว่าพอเข้าสู่ยุคปี 1600 ก็เป็นยุคของเซอร์ไอแซคนิวตันและนักวิทยาศาสตร์อีกหลายๆคนในช่วงนั้นนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าในรายการของเราไม่ได้มีความตั้งใจที่จะนำเสนอนักวิทยาศาสตร์เพียงแค่คนเดียวจริงๆในยุคเดียวกันเนี่ยมีหลายท่านมากที่มีคุณประโยชน์ต่อวงการวิทยาศาสตร์มากแต่เรานำเสนอได้ไม่ครบทุกท่านต้องขออภัยด้วยนะครับเรามาดูกันครับว่าทางด้านการเรียนรู้ของเซอร์ไอแซคนิวตันเนี่ยเขาสนใจเรื่องอะไรบ้างนะครับเซอร์ไอแซคนิวตันเนี่ยสนใจเป็นพิเศษกับวิชาที่ชื่อว่าฟิสิกส์คือการหาเหตุผลการใส่สูตรคำนวณการทำตัวเลขมาประกอบเพื่อที่ให้ได้คำตอบจากสิ่งที่เกิดขึ้นรอบๆตัวเรานอกจากนี้ท่านเซอร์ไอแซคนิวตันยังถือว่าเป็นบุคคลคนหนึ่งยุคนั้นเนี่ยเขาจะมีคำว่าเล่นแร่แปรธาตุเคยได้ยินคำนี้ไหมครับเคยได้ยินตอนนั้นพ่อเปิดทีวีเกี่ยวกับไอแซคนิวตันแล้วพี่ก็กำลังจะถามพ่อเล่นแร่แปรธาตุแปลว่าอะไรคำว่าเล่นแร่แปรธาตุในยุคแรกๆมันต่างจากยุควันนี้นะทุกวันนี้คือการดัดแปลงเล่นแร่แปรธาตุคือการดัดแปลงเช่นทำไฟที่ร้อนให้กลายเป็นไฟเย็นไฟเย็นคือเราสามารถเอามือไปจับไฟนั้นได้โดยที่เราไม่รู้สึกร้อนมือนั่นคือการเล่นแร่แปรธาตุในปัจจุบันแต่ในสมัยก่อนเนี่ยการเล่นแร่แปรธาตุคือการนำสิ่งที่อยู่ใต้พื้นโลกหรือสิ่งที่อยู่บนผิวโลกนี่แหละเอามาใช้ประโยชน์มากกว่าเดิมที่มันเคยเป็นเช่นเราขุดถลุงก้อนแร่ในดินขึ้นมาถลุงออกมาเป็นชิ้นแร่เอามาหลอมกันเป็นเหล็กอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเล่นแร่แปรธาตุนอกจากเล่นแร่แปรธาตุนะครับเซอร์ไอแซคนิวตันยังทำเรื่องของวงการคณิตศาสตร์ดาราศาสตร์ไปจนถึงเรื่องของการทำธุรกิจหรือว่าเศรษฐศาสตร์การวางแผนเศรษฐศาสตร์แห่งชาติเลยเป็นคนมีความรู้หลากหลายด้านมากๆนะครับเรามาดูกฎต่างๆที่เซอร์ไอแซคนิวตันทำขึ้นมานะครับเขาสงสัย3เรื่องข้อเขาสงสัยเรื่องก่อนหน้าที่จะมี3ข้อนั้นเรื่องของการเคลื่อนที่นำไปสู่ความแรงโน้มถ่วงนะเขาบอกว่ามีวันหนึ่งเซอร์ไอแซคนิวตันนั่งอยู่ใต้ต้นแอปเปิลแล้วก็ตกมาใส่หัวและแอปเปิลก็หล่นลงมานะครับไอแซคนิวตันก็ตั้งคำถามว่าทำไมทุกอย่างมันถึงตกลงสู่พื้นโลกมันจะต้องมีแรงอะไรบางอย่างที่ดึงทุกอย่างแม้กระทั่งตัวเราให้ติดพื้นโลกเอาไว้แล้วแรงนั้นน่ะไอแซคนิวตันเขามองไปไกลกว่านั้นนะเขามองว่าแรงนั้นน่ะน่าจะมีแรงมากพอที่จะดึงเอาไอ้ก้อนกลมๆที่ลอยอยู่บนฟ้าน่ะที่เรียกว่าดวงจันทร์เนี่ยดึงเอาไว้ด้วยไม่ให้มันออกจากโลกไม่ให้มันอยู่ไกลจากโลกไปกว่านี้เขาก็เริ่มหาคำอธิบายเรื่องนี้สรุปออกมาเป็นทฤษฎีของแรงโน้มถ่วงแรงโน้มถ่วงเกิดจากมวลที่มีมหาศาลอยู่ในโลกเราดาวทุกดวงมีมวลดาวทุกดวงก็จะมีแรงโน้มถ่วงแรงโน้มถ่วงก็จะดึงทุกสิ่งทุกอย่างเข้าหาจุดศูนย์กลางของเราของทุกอย่างที่เราโยนขึ้นไปก็จะตกลงสู่พื้นโลกเพราะว่ามันก็จะมุ่งหน้าลงสู่จุดศูนย์กลางแล้วนิวตันก็ยังอธิบายเรื่องแรงโน้มถ่วงต่อไปอีกว่าที่เราโคจรรอบดวงอาทิตย์เพราะดวงอาทิตย์มีมวลที่ใหญ่มากๆแรงโน้มถ่วงของดวงอาทิตย์จึงมีพลังมหาศาลที่สามารถดึงดาวทุกดวงให้หมุนรอบตัวเองได้นอกจากนี้ครับกฎการเคลื่อนที่กฎแรงโน้มถ่วงนิวตันก็ยังสงสัยว่าถ้าเราตั้งทฤษฎีขึ้นมาสำหรับสิ่งต่างๆที่เคลื่อนที่เราจะได้กฎการเคลื่อนที่3กฎด้วยกันกฎข้อแรกคือกฎของความเฉื่อยแรงเฉื่อยกฎของความเฉื่อยครับเช่นวัตถุที่ตั้งอยู่นิ่งๆสมมติพีทยืนขึ้นปั๊บนี่นะฮะพีทยืนขึ้นพีทยืนนิ่งๆตอนนี้พีทมีแรงเฉื่อยอยู่ที่ตัวพีทเองเพราะว่าไม่มีแรงกระทำใดๆมาทำให้พีทเคลื่อนที่พีทก็เลยมีแรงเฉื่อยแล้วก็อยู่กับที่ขึ้นมานั่งลงได้กฎข้อที่2คือกฎของความเร่งนะครับเมื่อแรงผลลัพธ์ไม่เป็นศูนย์มากระทำกับวัตถุจะมีความเร่งไปในทิศทางเดียวกันกับแรงนั้น
สมมุติเราวางวัตถุขึ้นมาชิ้นหนึ่งเอามือผลักวัตถุนั้นไปฟับมีแรงมากระทำวัตถุนั้นก็จะเคลื่อนที่เราเตะฟุตบอลก็จะลอยไปตามทิศทางที่เราเตะด้วยมีแรงกระทำนะครับนี่คือกฎของความเร่งกฎข้อที่ 3 คือแรงปฏิกิริยา แรงปฏิกิริยา แรงปฏิกิริยาเนี่ยจะเป็นแรงที่มีขนาดเท่ากัน แต่มีทิศทางในตรงกันข้าม ถ้ากฎความเร่งคือเราเตะฟุตบอลไปข้างหน้าลูกบอลลอยไปข้างหน้าแต่ถ้าแรงปฏิกิริยามันจะเกิดแรงสะท้อนในทิศทางตรงกันข้าม เช่นคนกำลังพายเรือ เวลาเราพายเรือเราพายไปข้างหลัง แต่แรงปฏิกิริยาทำให้เรือวิ่งไปข้างหน้า นี่คือทฤษฎีของไอแซคนิวตัน ครับ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็สร้างความรู้สร้างความเข้าใจ แล้วก็เป็นหลักสูตรที่นักวิทยาศาสตร์หลาย ๆ คนก็พยายามนำเอาความรู้เนี่ยไปขยายเป็นกฎต่างๆ กฎแห่งการเคลื่อนที่หรือกฎแห่งแรงเนี่ยนะฮะของไอแซคนิวตันเนี่ยเราสามารถอธิบายไปได้แบบในทุกๆเรื่อง ไปจนถึงแบบไปจนถึงหน่วยย่อยๆในระดับอะตอมอ่ะ อืม ซึ่งพอเลยระดับอะตอมไปอ่ะเราถึงจะอธิบายไม่ได้ละเพราะว่าใช้กฎของนิวตันไม่ได้ละ เพราะมันเล็กสุดที่เรารู้ พอมันเล็กกว่าอะตอมปุ๊บเราต้องใช้กลศาสตร์ควอนตัมเพราะสิ่งที่เล็กกว่าอะตอมมันจะไม่อยู่ในกฎเกณฑ์เดียวกันกับนิวตันอีกต่อไป ครับใช่ แล้วทันเซอร์ไอแซคนิวตันนะครับก็เสียชีวิตลงในช่วงปี 1727 ถือว่าเป็นบุคคลสำคัญคนหนึ่งในวงการวิทยาศาสตร์ เคยเรียนเลขไหม เคยครับ ทฤษฎีแคลคูลัสเนี่ยใครเป็นคนคิดรู้ไหม เซอร์ไอแซค เซอร์ไอแซคนิวตันเป็นคนคิดทฤษฎีแคลคูลัสโดยที่มีคนหนึ่งคิดคล้ายๆเขาเลย แต่ของเขาเนี่ยได้รับการยอมรับด้วยวิธีการมากกว่านะครับวันนี้เราได้ทำความรู้จักกับท่านเซอร์ไอแซคนิวตันแล้วนะครับผลงานของท่านมีเยอะแยะมากมายนะฮะในรายการอาจจะอธิบายได้ไม่ครบหมดน้องๆไปหาอ่านเพิ่มได้นะครับ